Hi there, this is Guy. Welcome back to my channel, Vanilla English Channel. Today I've got another pronunciation video for you, but let's look at the nature here we have. Wow. We are among the trees. Exactly, the trees. วันนี้กีจะมาบอกนะคะว่าวิธีการออกเสียงนะ3คำนี้เนี่ยโอ้โหปัญหารกแตกมากๆเลย นั่นก็คือคำแรกง่ายที่สุดนะคะคำว่าชานะนั่นก็คือ tea ง่ายๆเลยก็คือทอทหารสระอีนะคะแต่กระแทกแรงกว่าทอทหารนิดนึง tea แต่ถ้าเป็นตัวนี้ล่ะโอ้ ใช่ไหมแล้วก็มีอีกหลายต้นนะคะมีอีกหลายต้นแต่ว่าเราจะออกเสียงยังไงนะมันมีตัว r อยู่ด้วยนะคะ t r e e ใช่ไหมทีนี้เวลาที่เราออกเสียงตัว r นะเราจะต้องทำปากแบบว่ายืดออกมาข้างหน้าเหมือนแบบ kissy mouth นะคะแบบนี้นะคะ tree แล้วเราก็ทำควบกล้ำกับตัว t โอเคไหมลองดูนะคะ speak with me tree ทำปากยื่นออกมาก่อนนะยื่นออกมาข้างหน้า tree นี่ดูน่าเกลียดไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเพื่อช่วยนักเรียนนะคะเพื่อช่วยทุกคนที่เป็น viewers นะคะยอมน่าเกลียดนะคะtree นะคะชา tea ต้นไม้ tree อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายยากสุดเลยนั่นก็คือ three เลข3นั่นเองนะคะมันจะต้องแตะลิ้นออกมานิดนึงนะคะ th นะแตะลิ้นระหว่างฟันบนฟันล่างนะคะอย่างนี้แล้วก็ทำปากยื่นออกมาเหมือนกัน ใจเย็น นั่นก็คือ free ยื่นปากออกมานะคะแตะลิ้น free แล้วก็หดเข้าไปนะคะโอ้โหยากขนาดนี้ไม่ต้องก็ได้กี่ไม่ต้องก็ได้ เอาลองดูไม่เป็นไรนะไม่ยากเกินไปฝึกพูดบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้นะคะ three เป่าลมออกมา three words speak with me tea tree three yeah keep practicing guys you can do it alright that's it for this episode I hope you like my pronunciation videos if you have other words that you have wonders about the pronunciation then just comment down below and if you haven't subscribed to my channel why not do it now and don't forget to click the bell so that you're not going to miss any of my useful videos in the future. And if you're watching me on Facebook, don't forget to click like on my page and also click follow and click see first so that you're going to get my videos, my posts in your new feeds. Okay, that's it. Have a great day. Bye.